งเหรอคะว้ายขอขึ้นรถไปกับน้องเกลด้วยนะคะไปได้ไม่มีที่นั่งแล้วเราไปดูตรงนั้น หนูไม่มีที่นั่งแล้วเหรอหวายไม่มีที่นั่งแล้วเหรอคะ เราไปดูข้างหลัง ไปดูข้างหลังเหรอคะว้าย